ขึ้นจะมองภาพเหล่านี้อย่างไรกับคุณกิติชาญสิริสุขอาชาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์รายย่อยของบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ค่ะคุณกิติชาญสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ของเซตเองรวมไปถึงในตัวของเซตทีเฟกเองวันนี้การซื้อขายค่อนข้างที่จะคึกคักอยู่เหมือนกันนะคะค่อนข้างแตกต่างจากเมื่อวานนี้วันนี้ตลาดหุ้นไทยมองเป็นภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นวันรุ่งขึ้นจะมองไงบ้างคะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยเราก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปริมาณการซื้อขายก็อาจจะยังเบาบางอยู่นะครับเพราะว่ายังรอความชัดเจนของหลายๆปัจจัยอยู่นะครับปัจจัยที่ทำให้วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยแม้ว่าในช่วงแรกจะติดลบลงไปนะครับแต่ว่าสามารถปิดขึ้นมาในแดนบวกได้เนี่ยนะครับหลักสำคัญเลยก็คือในเรื่องของตัวการหารือกันนะครับระหว่างเรื่องของตัวรัฐมนตรีคลังของสหรัฐกับรองนายกของจีนเองซึ่งก็มีข่าวออกมาในระหว่างวันว่าจะมีการมาตกลงเจรจากันในเรื่องของปัญหาสงครามการค้านะครับก่อนที่ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้านของตัวนายกรัฐมนตรีของทางจีนเองเนี่ยจะมีการเข้ามาคุยกันนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับในช่วงการประชุมของ G20 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตลาดที่รับผลบวกนะอย่างเช่นตลาดฮ่องกงตลาดจีนเนี่ยนะครับก็พลิกกลับมาเป็นบวกนะครับประเทศไทยเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะฮะรวมถึงในแง่ของตัวตลาดฝั่งยุโรปแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นบวกเพราะว่าประเด็นเรื่องของการเจรจาทางการค้าซึ่งมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับค่ะนี่เป็นปัจจัยที่สามารถคลี่คลายไปได้บ้างเกี่ยวกับประเด็นทางการค้าของสหรัฐที่ก็ค่อนข้างจะส่งผลกับภาพของการลงทุนในตลอดตั้งแต่ปีนี้เลยนะคะในประเทศเราเองค่ะมองยังไงบ้างยิ่งล่าสุดมีมาตรการของทางภาครัฐที่ออกมากับการประชุมครม.ในวันนี้เรื่องการกระตุ้นเกี่ยวกับของการจับจ่ายใช้สอยและการท่องเที่ยวมันจะหนุนในแง่ของการลงทุนบ้านเรายังไงดีคะครับผมก็ในเรื่องของมาตรการที่ครม.ออกมานะครับก็ยังให้ภาคเอกชนนะครับออกไปมีการนำเสนอเข้ามาก่อนนะแต่เราเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยครม.ก็น่าจะพยายามที่จะกระตุ้นทั้งในแง่ของการใช้จ่ายของในภาคการครัวเรือนเองต่างนะครับรวมถึงในแง่ของตัวการท่องเที่ยวต่างๆนี่ก็ได้ช่วยหนุนให้มีการspending เพิ่มขึ้นในช่วงของปลายปีนี้ได้นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆอีกก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับที่เราได้ยินมานะครับก็คือว่าหลายๆท่านก็ออกมาวันนี้พลเอกประวิตรก็มาบอกเหมือนกันนะครับว่าการเลือกตั้งนี้ไม่มีการเลื่อนออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเชิงบวกเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่าการเลือกตั้งอาจจะไม่ทันหรือเปล่าจะต้องเลื่อนออกจากวันที่24กุมภาพันธ์ออกไปหรือเปล่านะแต่ตอนนี้นี่ก็ชัดเจนนะว่าท่านก็บอกว่าคงไม่ได้มีการเลื่อนอะไรยังไม่เห็นปัจจัยอะไรนะครับมันถ้าเรามองแบบนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวมาตรการของภาครัฐเองก็ตามการเลือกตั้งที่ยังคงกำหนดการเดิมอยู่นะครับรวมถึงเรามองถึงในแง่ของตัวการประชุมกนง.ในวันพรุ่งนี้เองนะครับก็คงจะยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับก็ยังถือว่าเป็นประเด็นที่ยังไม่ได้มีแรงกดดันอะไรกับตลาดมากนักแล้วก็น่าจะเป็นแรงหนุนในช่วงปลายปีด้วยซ้ำไปนะครับสุดท้ายก็คือในเรื่องของตัว MSCI นะครับตัว Semi Annual Index Review เนี่ยนะครับก็วันพรุ่งนี้เช้าเราก็จะทราบผลกันนะครับว่าจะมีหุ้นอะไรถูกเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI เพิ่มเติมหรือไม่หรือว่าจะมีการปรับเพิ่มหรือลดน้ำหนักตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามในเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นประเด็นสำคัญนอกจากในเรื่องของงบไตรมาส 3ที่จะประกาศออกมาหมดในสัปดาห์นี้แล้วนะครับค่ะตอนนี้เองพอเห็นความชัดเจนในแง่ของปัจจัยในบ้านเรานะคะทั้งเรื่องของมาตรการที่ภาครัฐพยายามจะเร่งอัดในช่วงปลายปีนี้ด้วยแล้วก็ความชัดเจนรถแมพของการเลือกตั้งทิศทางสัญญาณสัญญาณของต่างชาติเป็นไงบ้างคะตอนนี้ครับผมถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นได้ว่านักทุนต่างประเทศเองที่ขายหุ้นไทยออกมาต่อเนื่องนะครับ ในปีนี้เนี่ยกว่า 270,000 ล้านแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นปีที่นักทุนต่างประเทศขายออกมามากที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าเราสังเกตไปในรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าในเดือนนี้เองนะครับนักทุนต่างประเทศเองเนี่ยก็ชะลอการขายออกมาแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนนับแต่ต้นเดือนนะครับนักทุนต่างประเทศเนี่ยขายสุทธิตอนนี้อยู่แค่ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าลดลงมากเลยนะครับถ้าเทียบกับในเดือนก่อนหน้านะครับเดือนก่อนหน้าเนี่ยขายไปทั้งสิ้น 64,000 ล้านบาทนะน่าจะเป็นเดือนที่ขายมากที่สุดในปีนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ภาพได้ชัดเลยว่าตอนนี้แรงขายเริ่มชะลอตัวแล้วโดยปกติในเดือนธันวาคมเนี่ยนักต่างประเทศก็จะหยุดลดพอร์ตลงนะครับหยุดการลงทุนเพื่อกลับไปพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแรงขายต่างประเทศน่าจะเห็นการชะลอตัวลงรวมถึงเรามองว่าต้นปีหน้าถ้าการเลือกตั้งไทม์เฟรมเป็นปกติอยู่นะอาจจะได้เห็นเม็ดเงินกลับเข้ามาในระยะสั้นๆนะครับแล้วถ้าการเลือกตั้งผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็น่าจะเห็นเม็ดเงินในระยะยาวเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าดาวไซด์จากแรงขายนู้นต่างประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มจำกัดลงไปแล้วนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะเริ่มเข้าซื้อสะสมหุ้นขนาดใหญ่ในช่วงนี้นะครับค่ะหุ้นขนาดใหญ่ที่มองว่ายังเป็นตัว drive ตลาดในตอนนี้อย่างเช่นกลุ่มพลังงานขอคำวิเคราะห์จากกลุ่มพลังงานตอนนี้สักหน่อยนะคะรวมไปถึงแนวโน้มของราคาน้ำมันโลกในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยค่ะค
ครับผมก็ถ้าดูในแง่ของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกช่วงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าปรับลดลงมา11วันติดต่อกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือตลาดเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนักนะครับในเรื่องของตัวการตกลงในเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะซึ่งอาจจะทำให้ถ้าตกลงกันไม่ได้ดีมานด์ในปีหน้าเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงได้นะครับรวมถึงในแง่ของตัว OPEC กับ non-OPEC เองก็เพิ่งออกมาหารือกันเมื่อวานนี้ว่าจะมีการปรับลดกำลังการผลิตลงอีกนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับตอนนี้เราก็มองว่าราคาน้ำมันดิบในช่วงนี้นะครับน่าจะเริ่มไซด์เวย์แล้วนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวในช่วงปลายปีนะครับเพราะว่าในแง่ของตัวความต้องการของตัวน้ำมันที่เรียกว่า heating oil หรือน้ำมันทำความร้อนนะฮะก็น่าจะช่วยหนุนให้ในแง่ของตัวราคาน้ำมันดิบเองอาจจะมีการฟื้นตัวกลับมาได้ในช่วงปลายปีนะครับเราก็มองว่านะครับถ้าปีหน้าเนี่ยนะครับเศรษฐกิจยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องปัญหาเจรจาการค้าเนี่ยตกลงกันได้ด้วยดีนะครับเราคิดว่าราคาน้ำมันดิบเองก็น่าจะฟื้นตัวกลับไปทดสอบได้นะครับที่ระดับประมาณสัก$70ต่อบาร์เรลนะสำหรับตัว WTI นะเบรนท์นี่ก็มีโอกาสที่จะกลับไปประมาณ$80ต่อบาร์เรลได้เช่นเดียวกันนะครับค่ะแต่ว่าราคาน้ำมันที่มี Impact ในแง่ของช่วงต้นไตรมาสที่ 4มันจะส่งผลต่อพลังงานต้นน้ำในการลงทุนในบ้านเรายังไงบ้างคะสำหรับงบในช่วงไตรมาสที่ 4ด้วยโดยเฉพาะในตระกูลของปตท.เองครับผมก็สำหรับตัวปตท.สผ.ซึ่งเป็นต้นน้ำเลยนะครับอัพสตรีมเลยเนี่ยนะครับแน่นอนว่าก็คงมีผลกระทบบ้างบางส่วนนะแต่ว่าถ้าเราดูสัดส่วนในการขายของเขาเนี่ยนะประมาณสัก70%เนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาตินะ30%เนี่ยเป็นพวกลิควิดก็คือน้ำมันดิบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็เห็นได้ว่าราคาน้ำมันดิบที่ลงมาช่วงนี้อาจจะไปดึงราคาขายจำหน่ายปิโตรเลียมของสผ.เนี่ยแค่30%เท่านั้นนะอีก70%เนี่ยซึ่งเป็นราคาจำหน่ายก๊าซเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ได้ดึงในทันทีนะเพราะว่ามีการปรับสูตรในโครงการต่างๆเนี่ยนะทยอยปรับ3 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายคงไม่ได้ตกลงทันทีแต่แน่นอนว่าในแง่ของเชิงเซนติเมนต์เนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับลดลงก็อาจจะเป็นผลกระทบกับสผ.ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมมองว่านะตอนนี้ปตท.สผ.เองเนี่ยลงมาก็คงไม่ได้มีดาวไซด์มากนักเพราะว่าเรากำลังรอลุ้นอยู่ว่าผลการประมูลเนี่ยนะครับโครงการเอราวัณกับบงกตเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะซึ่งก็สผ.ก็มีศักยภาพสูงนะที่จะชนะโครงการได้ซึ่งถ้าชนะโครงการออกมาได้เนี่ยก็น่าจะช่วยเพิ่มมูลค่ากับสผ.ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เองก็เราอาจจะเห็นว่าราคาหุ้นสผ.อาจจะไม่ได้ลงไปหนักเท่ากับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับค่ะเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการประมูลโครงการบงกตเอราวัณกันด้วยนะคะที่ยังพอเป็นแรงหนุนให้สำหรับนักลงทุนยังพิจารณาการลงทุนในรอบต่อไปของสผ.กันด้วยนะคะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณกิติชานมากเลยนะคะครับขอบคุณครับค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นแนวโน้มภาพการลงทุนในวันรุ่งขึ้นนะคะยังไงแล้วตอนนี้นักวิเคราะห์เองส่วนใหญ่ที่ก็มองก็คือมองว่าหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงานเองนะคะแม้ว่าราคาน้ำมันโลกที่ก็ปรับตัวร่วงลงมาติดต่อกัน11 วันแต่ก็ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานของแต่ละบริษัทโดยเฉพาะธุรกิจต้นน้ำที่เป็นการซื้อขายในบ้านเราโดยเฉพาะหุ้นในตระกูลของปตท.เองก็ยังคงปรับตัวที่ทรงๆตัวค่ะไม่ได้ลดลงไปหรือว่าไม่ได้ปรับตัวลงไปตามทิศทางของราคาน้ำมันโลกนะคะก็ยังคงมองปตท.สผ.ที่ดาวไซด์ในการปรับตัวร่วงลงเนี่ยยังคงจำกัดเพราะว่ายังต้องติดตามเกี่ยวกับประเด็นของการประมูลโครงการบงกตเอราวัณกันด้วยอย่างปตท.สผ.ตอนนี้เองล่าสุดปิดที่ราคา137 บาทค่ะพาคุณผู้ชม